สวัสดีครับเคยมีคนสงสัยกันไหมครับว่าวัคซีนโควิดเนี่ยถ้าเราฉีดเข้าไปมากๆมันจะเกิดอันตรายต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้างนะฮะและผมแน่ใจเลยนะครับว่าเราคงจะต้องไปได้ยินมาจากหลายๆแหล่งว่ามันทำให้เกิดโรคต่างๆนานานะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีเคสตัวอย่างอันหนึ่งที่อยากจะหยิบยกมาให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับมันคือเคสของคุณลุงคนหนึ่งที่ประเทศเยอรมันอายุ62ปีเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนโควิดเข้าไปทั้งหมด217เข็มฟังไม่ผิดครับ217เข็มด้วยกันถ้าคนไหนที่จะมีปัญหาจากการฉีดวัคซีนเนี่ยผมว่าคุณลุงแกเนี่ยต้องเป็นคนแรกของโลกเนี่ยแหละครับที่มันมีปัญหาดังนั้นแล้วเนี่ยการวิเคราะห์เคสของคุณลุงผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องผมต้องขอบอกไว้ก่อนแล้วนะครับว่าผมไม่แนะนำให้ใครไปฉีดมากขนาดกรณีของคุณลุงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนี่คือการทดลองกับร่างกายของคุณลุงเพียงแค่1คนเท่านั้นเรายังไม่สามารถเอามาใช้สรุปทุกๆอย่างในโลกนี้ได้นะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวที่จะดูว่าร่างกายของคุณลุงนั้นมีการตอบสนองต่อการฉีดวัคซีนเข้าไปมากขนาดนี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับเราเริ่มกันเลยนะครับงานเขียนชิ้นนี้เนี่ยตีพิมพ์ลงในวารสาร Lancet of Infectious Disease นะครับเมื่อวันที่4มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับเรามาดูรายละเอียดของคุณลุงกันก่อนงานเขียนชิ้นนี้เขาจะต้องการดูเพื่อที่จะตอบโจทย์ว่ามันมีปัญหาอะไรทางภูมิคุ้มกันไหมนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะตั้งข้อสงสัยว่าเวลาที่เราฉีดเข้าไปเยอะๆเนี่ยภูมิต้านทานของเราเนี่ยมันยังตอบสนองได้ดีต่อเชื้อโควิดหรือเปล่ามันอาจจะดื้อไปเลยก็ได้คือมีเชื้อโควิดเข้ามาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับกลายไปเป็นภูมิต้านทานที่เป็นมิตรต่อโควิดแต่กลายเป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับหรือเป็นภาวะซึ่งเกิด T cell exhaustion นะครับซึ่งมันหมายความว่าตัวเม็ดเลือดขาวชนิด T cell เนี่ยไม่สามารถตอบสนองได้เหมือนกับปกติทำให้เรามีโอกาสเกิดโรคติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือเรามีโอกาสเกิดมะเร็งในร่างกายได้มากขึ้นนะครับก็มีคนกังวลว่าจะเกิดภาวะ T cell exhaustion ขึ้นมาหรือเปล่าซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะได้คุยกันนะครับทั้งกรณีที่เกี่ยวข้องกับการสร้างแอนติบอดีต่อตัวโควิดแล้วก็การตอบสนองของเม็ดเลือดขาวนะครับเราไปดูกันนะอันนี้เป็นคนไข้คุณลุงเนี่ยเขาอายุ62ปีนะครับ Hypervaccinated individual คือฉีดวัคซีนแบบมหาศาลเขาเป็นคนที่เมืองแมกดิเบิร์กของเยอรมันนะครับโดยนี่คุณลุงบอกว่าแกได้รับเข้าไปทั้งหมด217เข็มนะครับในระยะเวลา29เดือนนะฮะแต่อย่างไรก็ตามอันเนี้ยมันมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องเลยครับเขาก็ไปดูซิว่าคุณลุงเนี่ยเขาฉีดวัคซีนเข้าไปกี่เข็มแน่ๆที่มันมีการบันทึกนะครับเขาเจอว่าที่มีการจดบันทึกแน่ๆนะครับคือ130เข็มไอ้ที่เหลือเนี่ยคุณลุงแกไปฉีดเองแต่แกว่าไม่ได้มีบันทึกอะไรไว้นะครับแต่แกก็ฉีดนะฮะแต่ที่แน่ๆ130เข็มผมก็คิดว่ามันมหาศาลเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ผมได้อ่านมาให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะให้ดูเฉพาะบริเวณที่ผมทำไฮไลท์ไว้นะครับว่าผมเจออะไรบ้างนะครับนี่คุณลุงคนนี้นะครับหรือเขาแทนตัวเองว่า HIM เนี่ยนะครับคือเขาก็บริจาคเลือดและน้ำลายให้กับโครงการนี้เพื่อเอาไปศึกษานะครับว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วก็ตัวอันนี้เนี่ยได้รับการอนุมัติจากที่เยอรมันแล้วนะครับว่าให้ทำการศึกษาคุณลุงคนนี้ได้นะครับคุณลุงก็ไม่ได้มีปัญหาจากการฉีดวัคซีนตัวนี้คือไม่ได้บอกว่าตัวเองมี side effect แต่อย่างใดนะครับนี่คือมาจากปากคุณลุงเองนะครับแล้วก็มีการตรวจผลเลือดทั้งหมดของคุณลุงทั้งหมด62ตัวไม่เจออะไรที่ผิดปกติทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่ารายงานพวกนี้ผมจะสร้างมันขึ้นมาเองผมจะให้ทุกคนสามารถไปอ่านได้ด้วยตัวเองแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดด้วยนะครับและคุณลุงที่สำคัญคือไม่เคยติดโควิดสักครั้งเดียวนะครับไอ้คำว่าไม่เคยติดของกรณีนี้เนี่ยคือเขามีการตรวจเลือดคุณลุงสม่ำเสมอดูว่ามันมีลักษณะอะไรที่ทำให้คุณลุงเนี่ยสอบไปถึงว่าเคยติดโควิดมาก่อนหรือเปล่าเขาตรวจทุกอย่างนะครับก็ปรากฏว่าคุณลุงเนี่ยไม่เคยติดโควิดเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเขาตรวจอะไรบ้างตรวจแอนติเจนเทสตรวจ PCR ตรวจนิวโคลแคปซิดแอนติบอดีนะครับนิวคลีโอแคปซิดแอนติบอดีเนี่ยถ้ามันเป็นบวกเนี่ยมันจะบอกได้ว่าคนนี้เคยติดโควิดมาก่อนนะครับ
เคยติดโควิดมาก่อนหรือไม่ฉะนั้นก็กำลังเป็นโควิดอยู่ในขณะนี้แต่คุณลุงแกไม่มีเหตุผลอะไรใดๆเลยที่ทำให้เชื่อว่าคุณลุงเคยติดโควิดมาก่อนนะครับนี่กรณีของคุณลุงตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันหมายความว่าอะไรเราอาจจะอ่านแล้วยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่อันนี้นี่เขาบอกว่า IgG4 ของคุณลุงเนี่ยนะครับต่อโปรตีนหนามณวันที่189หลังจากที่ฉีดไปแล้ว215เข็มมันสูงขึ้นโดยรวมแต่ not in relative frequency คือปกติ IgG เนี่ยคือแอนติบอดีชนิดหลักของเราในการต่อต้านเชื้อโรคนะครับมันจะมีทั้งหมด4ชนิด IgG 1 2 3 และ4นะครับโดยถ้าเรามีตัวใดตัวหนึ่งที่มันมีสัดส่วนที่ผิดปกตินะครับอันนั้นเราจะไม่ชอบเราต้องให้มันมีสัดส่วนที่มันปกติซึ่งกรณีของคุณลุงเนี่ยสัดส่วนโดยรวมมันปกตินะครับแต่โดยทั่วไปทั้งหมดแล้วเนี่ยปริมาณ IgG ของคุณลุงเนี่ยมันสูงขึ้นนะฮะ IgG4 เนี่ยเคยมีคนไปพูดว่ามันเป็นตัวที่บ่งบอกถึงการที่เวลาร่างกายตอบสนองแล้วมี IgG4 ออกมาเยอะๆเนี่ยทำให้มันสู้กับเชื้อโรคไม่ได้นะครับผมเคยเห็นมีหมอทางด้านภูมิคุ้มกันออกมาเล่าเรื่องนี้คนหนึ่งนะครับว่ามันสามารถที่จะบอกได้ไหมว่าถ้าเรามี IgG4 ต่อตัววัคซีนเยอะๆเนี่ยมันแปลว่าเราจะไม่ตอบสนองต่อตัวเชื้อโรคเวลามันเข้ามาในร่างกายจริงๆนะครับแต่การที่เราไปเจอว่า IgG4 เนี่ยสูงขึ้นก็จริงแต่ปริมาณเมื่อเทียบกับ IgG 2 3 และ 1 ทั้งหมดไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมอันเนี้ยก็ไม่ได้เป็นตัวที่เรากังวลแต่อย่างใดแต่ถ้ายังไม่เชื่อผมในเรื่องว่ามันตอบสนองไม่ดียังไงเดี๋ยวเราจะให้ดูหลักฐานที่มันแน่นกว่านั้นก็คือเรื่องของ neutralization antibody ครับนี่เดี๋ยวเราต้องให้ดูตรงนั้นเลยเพราะว่าบางคนเดี๋ยวก็จะเถียงอีกว่าIgG4 มันบอกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่นะฮะเรามาดูก่อนว่าเขาเจออะไรต่อนี่แหละครับ neutralization capacity neutralization capacity คืออะไรนะครับมันคือการตรวจเลือดแล้วเอาแอนติบอดีต่อโปรตีนหนามเนี่ยออกมาทดสอบว่ามันยังสามารถทำหน้าที่ของมันได้ดีหรือเปล่านะครับถ้าเอาออกมาแล้วเนี่ยเอาไปเจอเชื้อนะครับแล้วมันทำให้เชื้อทำงานไม่ได้เลยเนี่ยอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการถูกไหมครับถ้าเกิดคนที่เขาบอกว่ามี IgG4 สูงมากๆแล้วมันแปลว่าร่างกายเราจะไม่ตอบสนองเลยมันหมายความว่าถ้าเอาแอนติบอดีตัวนี้ไปเจอเชื้อมันก็ทำอะไรเชื้อไม่ได้แต่ปรากฏว่าอะไรครับมันไม่เป็นอย่างที่คิดมันเป็นแบบนี้ครับคือเอาเลือดของคุณลุงคนนี้เนี่ยมาตรวจพบว่ามันมีความสามารถในการ neutralize คือจัดการกับไวรัสสูงถึง 5.4 เท่าและ 11.5 เท่าต่อ wild type ซึ่งก็คือเชื้อสมัยอู่ฮั่นกับเชื้อโอไมครอนครับอันนี้หลักฐานอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับมันจะมีนี่เลยตรงนี้ neutralization capacity นะครับไอ้สีเทาเนี่ยเป็นของคนอื่นนะครับไอ้สีแดงเลือดหมูนี่เป็นของคุณลุงนะครับของคุณลุงเนี่ยเป็นไงครับอยู่ตรงนี้เลยนี่ของ wild type นะครับ wild type ก็คือเชื้ออู่ฮั่นนะฮะนี่คือโอไมครอนเป็นไงครับ 5.4 11.5 แปลว่าแอนติบอดีของคุณลุงฉีดไปแล้ว217เข็มยังสามารถจัดการเชื้อโควิดได้ดีอยู่ครับอันนี้หมดข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าอันนี้คือเทสที่ดีที่สุดในการตอบว่าแอนติบอดียังทำงานได้ดีหรือไม่ดีครับนะฮะหลังจากนั้นเราเจออะไรอีกบอกว่าในกรณีของคุณลุงเนี่ยเรามี B เซลล์ซึ่งมีความจำเพาะต่อโปรตีนหนามมากขึ้น B เซลล์ก็คือเซลล์ซึ่งมันแปลงไปเป็นตัวพลาสมาเซลล์ทำหน้าที่ในการปล่อยแอนติบอดีเอาไปจัดการนะครับซึ่งของคุณลุงมีมากกว่าคนอื่นอันนี้ไม่แปลกใจเพราะคุณลุงฉีดเข้าไปต้อง217เข็มนะฮะแล้วก็คุณลุงสร้างนี่ด้วยนะครับ CD27 Memory B Cell Cluster คืออะไรคือเซลล์พวกนี้มันจะกลายไปเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่มีความจำได้ต่อไปเวลาเจอเชื้อมันจะแปลงร่างกลายไปเป็นเซลล์ซึ่งต่อต้านเชื้อได้ทันทีอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องอาศัยขั้นตอนตั้งแต่1จนถึง100แต่อย่างใดมันมาปุ๊บมันสู้ได้เลยแทนที่จะต้องไปนั่งผ่านขั้นตอนหลายๆขั้นตอนและของคุณลุงมีเม็ดเลือดขาวชนิดนั้นอยู่ในร่างกายเรียบร้อยแล้วครับจากการฉีดวัคซีนนะเราดูในแง่ของแอนติบอดีมาแล้วนะครับเรามาดูภูมิคุ้มกันแบบเซลล์บ้างภูมิคุ้มกันแบบเซลล์ที่พูดถึงนี้คือภูมิคุ้มกันชนิดที่เราเรียกว่า T lymphocyte หรือ T cell ซึ่งมีหลักๆ2อย่างคือ CD8 กับ CD4 T cell CD8 เนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการไปดูซิว่ามีเซลล์ตัวไหนที่ติดเชื้ออยู่
ถ้ามันเจอเซลล์นั้นมันก็จะทำลายทิ้งนะครับแต่ CD4 เนี่ยมันมีหน้าที่ช่วยเหลือภูมิคุ้มกันอย่างอื่นเพื่อให้จัดการกับเชื้อได้ดีขึ้นเรามาดูกันที่ CD8 T cell ก่อนนะครับนี่เขาบอกว่า CD8 T cell ของคุณลุงนะครับตัวนี้นะฮะเจอว่าอะไรมันมีตัวที่ตอบสนองต่อสไปค์โปรตีนก็คือไอตัวเชื้อโรคตัวโควิดเนี่ยนะครับได้ดีนะครับแล้วคือนี่เลย six-fold more frequent than in controls แปลว่าอะไรของคุณลุงมี T เซลล์ชนิดที่เอาไว้ต่อต้านโควิดสูงกว่าคนทั่วไปครับสูงกว่าคนทั่วไปไอ้คนทั่วไปในที่นี้คือคนที่ฉีดมาทั้งหมด3เข็มนะครับเอามาเทียบกับคุณลุงนะซึ่งสู้ไม่ได้เลยแล้วคิดเหรอครับว่าการบูสต์จะไม่มีผลในคุณลุงไม่ครับมันมีผลเหมือนกันนี่ครับผลอยู่ตรงไหนคุณลุงเขาฉีดไปแล้วใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้น also boosted by นี่ 217th vaccination แปลว่าคุณลุงเนี่ยเขามีปริมาณ CD8 T cell ที่สูงกว่าปกติอยู่แล้วแต่พอฉีดบูสต์เข้าไปอีกมันสูงขึ้นอีกได้ครับแปลว่าภูมิคุ้มกันของคุณลุงยังมีการตอบสนองเพิ่มขึ้นอีกได้ครับมันไม่ได้ตันเหมือนกับที่คนทั่วไปเข้าใจแล้วครับนะฮะและเซลล์ของคุณลุงเนี่ยนี่มันเป็น effector memory T cell ด้วย effector memory T cell เนี่ยคืออะไรมันก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดเซลล์ที่เอาไว้ต่อสู้กับเชื้อโรคโควิดเนี่ยแต่มันเป็นชนิดที่เป็นความจำนะ effector memory ก็คือปกติแล้วเนี่ยพอมันมีความจำปุ๊บเชื้อโรคเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับมันจัดแปลงร่างกลายไปเป็นเซลล์ที่จัดการกับเชื้อโรคพวกนั้นได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องผ่านขั้นตอนอันนี้ก็เหมือนในกรณีของ memory B cell เลยครับอย่างเดียวกันเลยนะฮะแล้วเราเจออะไรอีกตรงนี้ตรงนี้แหละครับที่สำคัญเพราะว่าหลายคนจะบอกว่ามันจะเกิด T cell exhaustion หรือเปล่าใช้คำศัพท์สวยหรูซึ่งมันมีหมอภูมิคุ้มกันคนหนึ่งออกมาพูดว่าเฮ้ยมันจะเกิด T cell exhaustion T cell exhaustion เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่ามันคืออะไรนะครับมันคือการที่ภูมิคุ้มกันแบบ T cell เนี่ยมันเหนื่อยล้ามันตอบสนองต่ออะไรไม่ได้แล้วมีอะไรมากระตุ้นมันก็ไม่ไหวแล้วนะครับภาวะ T cell exhaustion เนี่ยเราจะเจอในคนที่ติดไวรัสชนิดที่มันเป็นเรื้อรังเช่นไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C HIV หรือแม้แต่ในกรณีของมะเร็งนะครับ T cell ที่เราไปเจอในคนพวกนั้นเนี่ยต่อให้เราไปกระตุ้นมันยังไงมันก็จะไม่สามารถที่จะเพิ่มจำนวนได้แล้วมันก็ไม่สามารถหลั่งสารที่มันควรจะหลั่งออกมาได้นะครับในที่นี้ก็คืออินเตอร์เฟอรอนแกมมาแล้วก็ TNF อ l p h a นะครับแต่อะไรรู้ไหมครับในกรณีของคุณลุงที่ฉีดวัคซีนเข้าไปแล้ว217เข็มเราเจออะไรเราเจอนี่ครับ proliferative capacity of CD8 T cell คือ was similar to capacity found in control individuals คืออะไรครับมันคือเมื่อเทียบเม็ดเลือด T cell ของคุณลุงกับเม็ดเลือด T cell ของคนอื่นการไปกระตุ้นเนี่ยมันได้ผลในการแบ่งจำนวนเซลล์เหมือนกับคนอื่นเป๊ะเลยครับแปลว่าไม่มีภาวะ T cell exhaustion ในคุณลุงแม้ว่าจะฉีดมาแล้วทั้งหมด217เข็มครับไม่มีภาวะ T cell exhaustion นะฮะ T cell exhaustion มันอันตรายแน่นอนเพราะว่ามันทำให้ร่างกายสู้กับไวรัสไม่ได้ร่างกายกำจัดมะเร็งไม่ได้ถ้ามันจะเกิดขึ้นมาแต่ของคุณลุงไม่มีปัญหานั้นครับคุณลุงอาจจะเป็นมนุษย์พิเศษก็ได้นะที่มันไม่มีปัญหานั้นแต่ว่าอันเนี้ยมันบอกให้เราชัดเจนว่าเฮ้ยฉีดขนาดนี้มันยังไม่เจอปัญหาอย่างที่เรากังวลกันเลยนะครับนี่ตรงนี้เลยครับที่เมื่อกี้เราบอกว่า T cell exhaustion อะไรนี่นะครับผมจะให้ดูตรงนี้ proliferation index นะครับคือเขาก็ใช้ตัวโปรตีนไปกระตุ้นนะครับโปรตีนนี้ชื่อ LTD นะครับไปกระตุ้นเสร็จของสีเทานี่คือของคนทั่วไปนะครับนี่ของคนทั่วไปนี่ของคุณลุงนะฮะ 1.1 เท่าที่มันสูงกว่าเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันในยสถิตินะครับคือพอกระตุ้นเสร็จปุ๊บมีการตอบสนองได้ดีนะครับถ้าไม่มีการกระตุ้นแน่นอนว่ามันก็ต้องไม่มีการแบ่งตัวนี้เป็นปกติพอกระตุ้นปุ๊บมันเพิ่มจำนวนทันทีเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไม่หยุดแค่การแบ่งตัวครับเพราะว่าหลักฐานมันจะไม่แน่นพอเขาทำไงอีกรู้ไหมครับเขาทดสอบเลยครับว่าไอทีเซลที่มันแบ่งตัวออกมาแล้วเนี่ยมันยังสามารถหลั่งสารที่มันควรจะหลั่งได้อีกหรือเปล่านี่ครับมันหลั่งอะไรตัวนี้ครับ TNF อ l p h a เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงแล้วอินเตอร์เฟอรอนแกมมาได้เช่นกันตรงนี้คนที่ไม่ใช่สายวิทย์เนี่ยอาจจะเข้าใจยากนิดนึงเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบเอาง่ายๆแล้วกันคร่าวๆนะครับผมตีเส้นตรงกลางนะครับฝั่งนี้เนี่ยคือ control ก็คือคนทั่วไปที่ฉีดวัคซีน3เข็มนะครับ HIM นี่คือคุณลุงกรณีนี้นะครับ
ถ้าเกิดว่าเราเจอไอ้จุดพวกนี้ไอ้จุดพวกนี้คือไอ้เม็ดเลือดที่เรากำลังทำการทดสอบมันอยู่นะครับถ้ามันสามารถหลั่งสาร TNF อัลฟาขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันจะขึ้นไปทางนี้นะครับถ้ามันจะหลั่งสารอินเตอร์เฟนกามามันจะเยอะๆอยู่ทางนี้นะครับนี่นะฮะทีนี้ LTD negative นี่คือกรณีที่ยังไม่ได้กระตุ้นนะครับอันนี้คือกระตุ้นแล้วไอ้กระตุ้นแล้วนี่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ2อันนี้คือกระตุ้นแล้วไอ้ข้างบนยังไม่กระตุ้นถ้ายังไม่กระตุ้นมันก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นครับนะแต่เวลาเรากระตุ้นของคุณลุงเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นให้เราดูตรงนี้ครับนี่ไอ้ช่องสี่เหลี่ยมอันบนนี้นะฮะช่องสี่เหลี่ยมอันบนนี้เป็นช่องที่มี TNF อัลฟาสูงและมีอินเตอร์เฟรนกามาสูงเราเจอว่าจำนวนเซลล์เนี่ยจากอันนี้จากอันบนนะครับที่คุณลุงไม่ได้สร้างอะไรเลยมีแค่ตัวเดียวอยู่ตรงนี้นะครับพอกระตุ้นด้วย LTD เสร็จปุ๊บมันเป็นนี้ครับเป็นไงมีจำนวนเซลล์แบบมหาศาลนะครับเมื่อเทียบกับคนทั่วไปตอนแรกก็อาจจะมีอยู่นิดเดียวนะครับแต่พอกระตุ้นก็เพิ่มขึ้นมาแต่มันเพิ่มสู้ของคุณลุงไม่ได้แปลว่าอะไรแปลว่าของคุณลุงเนี่ย T เซลล์ชนิด CD8 พอไปกระตุ้นเขาสามารถเพิ่มจำนวนได้เท่ากับคนทั่วไปแล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นมันยังสามารถทำหน้าที่ได้เหมือนกับ T เซลล์ปกติเป๊ะเลยครับเป๊ะเลยนะฮะนี่อย่างนี้อย่างเจ๋งอันนี้คือเป็นการบอกเลยครับว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันแน่นหนาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับในทางวิทยาศาสตร์เราต้องทำขนาดนี้เพื่อให้มันแน่นหนานะฮะนี่แล้วก็ตรงนี้ก็มีการทดลอง percentage of interferon gamma positive CD8 T cell นะครับของคุณลุงสูงกว่าของคนธรรมดานี่นะฮะเจ๋งไหมของคุณลุงนี้แบบ T cell เขาทำหน้าที่ได้ดีกว่า T cell ปกติอีกต่างหากนะครับส่วนตรงนี้ของคุณลุงอันนี้คุณลุงเป็นสีแดงเลือดหมูของ control เป็นสีเทาเราจะสังเกตว่าในบรรดาทั้งหมดเนี่ยของคุณลุงเขามีตัวนี้สูงที่สุดคือ effector memory cell ก็คือหมายความว่ามันเป็นเซลล์ความทรงจำของ T เซลล์ที่พร้อมจะจัดการกับเชื้อโรคทันทีเมื่อมันเข้ามาสู่ร่างกายคือเราจำได้แล้วมีใครเข้ามาเราจัดการแต่ของคนอื่นทั่วๆไปที่ฉีด3เข็มเนี่ยมันมีเหมือนกันแต่มันน้อยกว่าของคุณลุงครับมันสู้คุณลุงไม่ได้นะฮะส่วนพวกตัวประหลาดพวกนี้เนี่ยคือยังไงดีเราอาจจะไม่ต้องสนใจมันมากก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้นะครับผมก็จะเล่าให้ฟัง SCM ที่คือ Stem Cell Like Memory T Cell นะครับ CM Central Memory แล้วก็ EMRA นี่คือ Effective Memory นะครับเป็น Effector Memory with CD45 RA positive ถ้าคุณไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเป็นหมอทางด้านภูมิคุ้มกันไม่เข้าใจเรื่องนี้ผมว่าต้องไปอ่านเพิ่มนะฮะนี่มันเยอะนิดนึงดังนั้นผมจะไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะแล้วมาต่ออันสุดท้ายตรงนี้ครับเขาก็ไม่ได้ดูแค่ CD8 T cell เพราะเมื่อกี้อย่างที่ผมบอก T cell มันมี CD8 และ CD4 นะครับ CD4 เขาก็ดูด้วยครับนี่ analysis of spike reactive CD4 T cell คือ T cell ซึ่งมีความจำเพาะต่อไอตัว spike โปรตีนหรือโปรตีนหนามนะครับ confirm lack of nucleocapsid specific immunity หมายความว่ามันไม่มีการตอบสนองต่อ nucleocapsid ของเชื้อไอ้ nucleocapsid เมื่อกี้ผมบอกว่ามันคือผลของการติดเชื้อมาก่อนนะครับดังนั้นไม่แปลกใจที่ CD4 ของเขาเนี่ยไม่ตอบสนองต่อ nucleocapsid เพราะว่าไม่เคยติดเชื้อมาก่อนเนี่ยครับแต่ว่าเขาได้วัคซีนเขาเลยตอบสนองต่อโปรตีนหนามครับนี่แล้วก็ show similar amount of cytokine producing T cell in HM compared to control and preserve peptide sensitivity คือพูดง่ายๆแล้วทั้ง CD4 และ CD8 เนี่ยเวลามีอะไรไปกระตุ้นในทั้งของคุณลุงและของคนทั่วไปเนี่ยมีการเพิ่มจำนวนได้มีการทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกับกรณีปกติทั่วไปดังนั้นตรงนี้เราจะสามารถบอกได้ว่าการที่คุณลุงฉีดวัคซีนเข้าไปทั้งหมด217เข็มด้วยกันนะครับมันไม่ได้ทำให้ภูมิคุ้มกันของคุณลุงเนี่ยต่ำแต่อย่างใดเลยนะครับไม่ได้ทำให้เกิดภาวะ T cell exhaustion ไม่ได้ทำให้ภาวะ B cell มันทำหน้าที่ไม่ได้นะครับมันยังทำหน้าที่ได้แอนติบอดีที่สร้างขึ้นมาก็ยังจัดการกับเชื้อโรคได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าของคุณลุงเนี่ยแกฉีดวัคซีนค่อนข้างที่จะหลากหลายแต่ส่วนใหญ่เป็น mRNA วัคซีนผมจะให้ดูอันหนึ่งนะฮะนี่อันนี้เป็นของคุณลุงนะครับเราจะเห็นว่าปี2021ตอนแรกลุงก็ฉีด Johnson & Johnson หลังจากนั้นก็มาฉีด AstraZeneca BNT นี่คือเป็นตัวไฟเซอร์นะครับนี่ AstraZeneca ไปตั้งกี่เข็มก็ไม่รู้หลายเข็มมีสลับกับ Moderna บ้าง
นี่ครับแต่พอหลังๆมาจะฉีดแต่ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาสลับกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ตรงนี้เราสามารถไปอ่านได้เองแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นผลเลือดของคุณลุงครับที่ตรวจ62ชนิดที่อย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะครับก็อันนี้สามารถไปเปิดได้ด้วยตัวเองนะครับนี่ผมจะให้ดูคร่าวๆนะฮะคุณสามารถไปดูได้ด้วยตัวเองว่ามันไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลยในกรณีของผลเลือดคุณลุงนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนไปอ่านได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วขอกลับมาตรงนี้นิดหนึ่งไอ้พวกนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่หมอที่เข้าใจจริงๆจะต้องไปอ่านนะครับแต่ไองานชิ้นนี้เนี่ยมันก็จะมีทิ้งลิงก์ไว้อีกอันหนึ่งซึ่งผมจะแปะลิงก์ให้ทุกคนไปดูได้ด้วยตัวเองเหมือนกันคืออันนี้นะฮะอันนี้คือมันเป็นวิธีในการทดลองของเขานะครับเขาใส่ไว้ที่ supplementary appendix นะครับนี่เขาใส่ไว้ตรงนี้นะฮะก็ถ้าใครมีเวลาเราอยากรู้รายละเอียดลึกๆก็สามารถเข้าไปอ่านตรงนี้ได้นะครับว่าเราตรวจมายังไงนะฮะมีปัญหาอะไรไหมในการทำที่ผมอ่านมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมก็เลยขีดไว้นิดนึงแต่ว่าที่จะให้ดูอันนึงก็คือรูปภาพนะฮะรูปภาพเมื่อตะกี้นี้ที่อยู่ข้างล่างนี่อันนี้เลยนะครับอันนี้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการดูว่าเมื่อตะกี้ IgG ที่เมื่อกี้ผมบอกเลยครับ IgG 4ที่ทุกคนกำลังสงสัยว่ามันเยอะขึ้นแล้วมันมีปัญหาอะไรไหมนะฮะก็ปรากฏว่านี่ครับของคุณลุงที่เป็นสีเลือดหมูคืออยู่ตรงนี้อันนี้คือ IgG 4นะครับเป็นไงไม่ได้เยอะอย่างที่คิดใช่ไหมฮะและอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่า neutralization ของคุณลุงต่อเชื้อมันยังทำได้ดีอยู่ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะฮะนี่แล้วก็มีการทดสอบในน้ำลายของคุณลุงด้วยนะครับน้ำลายของคุณลุงเขาเจออะไรรู้ไหมครับเจอว่ามีนี่ครับ IgG ต่อสปายค์โปรตีนในน้ำลายของคุณลุงเมื่อเทียบกับคนอื่นซึ่งไม่มีเลยนี่คือ control คืออยู่ตรงนี้ครับสีเทานี่ไม่มีเลยนะฮะเจ๋งไหมของคุณลุงนะฮะแล้วก็มีอันนี้ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือคนที่อยากจะอ่านรายละเอียดลึกๆเนี่ยอันนี้เป็นผลของ single cell RNA sequencing นะครับเขาใช้วิธี UMAP กับ Leiden cluster ซึ่งผมคิดว่าหลายคนที่ทำด้านนี้อาจจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ UMAP ก็คือมันเป็นการดูข้อมูลหลายๆมิติที่มันมาจากการวิเคราะห์ RNA sequencing นะครับเพื่อทำให้มันเป็นหลักจากหลายมิติเยอะๆหลายๆมิติให้มันลดจำนวนมิติลงมานะครับแต่มันยังดูได้ดีอยู่อันนี้เราจะเรียกว่า UMAP นะครับหรือ Uniform Manifold Approximation and Projection ซึ่งผมเขียนไว้ตรงนี้นะครับแล้วพอหลังจากที่ทำแบบนั้นเสร็จปุ๊บเขาต้องมีการจัดประชากรในการที่เขาแบ่งออกมาอันนี้เราจะเรียกว่า Leiden cluster นะครับมันก็จะแบ่งเป็นสีหลายๆสีอย่างที่ผมเขียนพวกนี้นะฮะของคุณลุงเนี่ยนะครับนี่ก็เจอเป็น activated memory ในของคุณลุงแปลว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันของคุณลุงชนิดที่เป็น B เซลล์เนี่ยมันมีความทรงจำที่ดีนะครับเอาไว้จัดการนะนี่ตรงนี้ผมจะไม่ได้เขียนรายละเอียดให้มากมายนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีความรู้มากๆก็สามารถไปอ่านตรงนี้ได้ด้วยตัวเองนะครับอีกอันนึงซึ่งผมจะชี้ให้ดูก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลของ T เซลล์นะครับ T เซลล์ของคุณลุงที่อาจจะลึกกว่ากรณีของเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับพวกนี้คือใครถ้าเข้าใจว่าไอ้พวกนี้คืออะไรนะครับเราก็สามารถลงไปอ่านกันได้เองนะครับนี่อย่างถ้าเป็น CD45RA เนี่ยมันเป็น T เซลล์เด็กๆนะครับพอมันมีความเชี่ยวชาญสูงขึ้นมันจะกลายเป็น 45RO นะครับนี่แหละดังนั้นที่อยากจะให้ดูอันนึงคืออันนี้ครับนี้ UMAP ของ T เซลล์ของคุณลุงนะฮะแบ่งเป็นหลายๆสีแต่ละสีก็เป็น1ประชากรที่อยู่ในนั้นนะครับแล้วพอเราแยกออกมาเนี่ยเราเจอของคุณลุง HIM ที่สีแดงๆเนี่ยของคุณลุงสีแดงๆส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ตรงนี้คืออะไรครับเราก็ไปเทียบกันตรงนี้ก็คือบริเวณนี้ครับนี่ถูกไหมตรงนี้คืออะไรเป็น effector T cell นะครับเป็น interferon gamma นี่พวกนี้ของคุณลุง effector T cell ของคุณลุงเนี่ยคือเป็น T cell ซึ่งพร้อมรบเมื่อมีเชื้อโรคโควิดเข้ามาในร่างกายนะครับนี่แหละอันนี้คืออย่างหนึ่งซึ่งผมอยากจะเอามาชี้ทุกคนดูนะครับ
อันเนี้ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับอย่างที่ผมย้ำไว้ตั้งแต่แรกนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีดราม่ากันมาอีกนะฮะนี่คือ n เท่ากับ1เท่านั้นนะครับแต่มันเป็น n เท่ากับ1ที่มีคุณค่ามากเนื่องจากว่าคงมีหลายๆคนนะครับรวมทั้งเคยมีคนบอกผมด้วยว่าสมัยก่อนตอนที่ผมแนะนำให้ไปฉีดวัคซีนเนี่ยก็บอกว่าหมอถ้าหมอคิดว่าดีหมอก็ฉีดไปเลยฉีดไปเยอะๆเลยฉีดไปเยอะๆเป็น100เข็มไปเลยแล้วเดี๋ยวดูซิว่าร่างกายหมอจะยังปกติดีอยู่หรือเปล่าก็นี่ครับร่างกายของลุงซึ่งแกฉีดไปแล้วทั้งหมด217เข็มแล้วบางคนก็บอกว่า217เข็มครบหรือเปล่ามีตำรวจไปตรวจมาครับเจอว่าอย่างน้อย130เข็มได้รับการฉีดเข้าไปจริงๆมีการจดบันทึกไว้จริงๆครับและเราก็ไม่เจอปัญหาในกรณีของคุณลุงทั้งในแง่ของภูมิต้านทานนะครับภูมิต้านทานแบบแอนติบอดีนะครับเซลล์ยังตอบสนองได้ดีอยู่เซลล์ที่สร้างแอนติบอดีไม่มีปัญหาแอนติบอดีที่สร้างมายังสามารถจัดการกับเชื้อได้อยู่ไม่มีปัญหาทางด้านของ IgG4 เหมือนกับที่หมอทางด้านภูมิคุ้มกันบางท่านได้พูดไว้นะครับแล้วภูมิต้านทานของคุณลุงก็ปกตินอกจากนี้ T เซลล์หรือเซลล์ซึ่งเอาไว้จัดการกับพวกเซลล์ผิดปกติเช่นเซลล์ติดไวรัสและเซลล์มะเร็งของคุณลุงก็ไม่มีปัญหาทั้งสิ้นสามารถกระตุ้นได้เหมือนปกตินะครับทำหน้าที่ได้เหมือนปกติอย่างที่เมื่อกี้ผมแนะนำให้ดูไปแล้วนะครับรวมทั้งคุณลุงไม่ได้มีผลข้างเคียงแม้แต่อย่างใดต่อวัคซีนนะครับนอกจากนี้ผลเลือดของคุณลุงทั้งหมดที่ตรวจออกมาซึ่งทุกคนสามารถไปดูได้ตัวเองมันปกติหมดทุกอย่างครับนะนั้นทั้งหมดนี้ถ้าคนไหนที่ฉีดวัคซีนเข้าไปเยอะๆแล้วมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาผมคิดว่าของคุณลุงเนี่ยจะต้องเป็นคนแรกที่ต้องเกิดแน่นอนเพราะแกฉีดไปขนาดนี้ตัวผมเองยังไม่กล้าฉีดขนาดนั้นแล้วผมก็ไม่แนะนำให้ใครไปฉีดขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะฮะฉีดตามปกตินี่แหละโอเคแล้วปีละครั้งก็ยังถือว่าโอเคนะครับแต่ตอนนี้ใครจะพิจารณาฉีดไม่ฉีดอันนี้แล้วแต่คนเลยนะครับแต่ตรงนี้ข้อมูลมันเห็นได้ชัดว่ามันมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาอย่างไรผมก็ไม่เห็นมันมีปัญหาในกรณีของคุณลุงคนนี้คนเดียวนะครับแต่คนอื่นเอาไปฉีดตามคุณลุงคุณอาจจะได้ปัญหาขึ้นมาแทนตัวนี้ผมก็การันตีไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ตัวอย่างเดียวนะครับแต่เป็นตัวอย่างอันทรงคุณค่านะครับโอเควันนี้ผมก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับแล้วเกิดว่าใครที่มีความสงสัยในเรื่องพวกนี้คุณไปอ่านได้ด้วยตัวเองเลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนสามารถอ่านได้ฟรีเราเข้าไปอ่านได้ด้วยตัวเองแปลผลด้วยตัวเองนะครับแล้วจะได้รู้ว่ามันถูกหรือมันผิดยังไงอย่าเพิ่งไปเชื่อคนอื่นที่เขาพูดแล้วก็เหมือนดูดีผมเห็นมีหมอบางคนเนี่ยพยายามโพสต์เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับวิชาการฟังแล้วอ่านยากวันนี้ผมเอามาอ่านให้ท่านฟังเลยนะครับว่ามันแปลผลยังไงนะครับผมยังไม่เคยเห็นหมอคนไหนที่กล้าเอาเรื่องพวกนี้ลึกๆมาแปลผลให้ทุกท่านฟังอย่างที่ผมทำในวันนี้เลยนะฮะดังนั้นก็มีวิจารณญาณดีๆนะครับฟังคิดก่อนที่จะเชื่อโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ